เป็นไงบ้างครับอยากบอกว่าอยากกลับบ้านอย่างด่วนเลยค่ะมึนหัวมากไม่รู้ทำไมค่ะ ทางมันโคตรโค้งอ่ะลองดูรอบๆเดินเด็ดสองเลยยังไกลอีกเลยแล้วคนเยอะมากเธอมึนหัวยังไงต่อมันน่าจะชันโชว์ลากพักเดียวโอเคนะครับพอเนาะค่ะบอบเนาะบอกค่ะ